สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Webder หน้าจอครับในคลิปนี้เราจะมาเริ่มเขียนภาษา Go Basic กันนะครับก่อนที่เราจะมาเริ่มเขียนเนี่ยเราจะต้องติดตั้งสิ่งที่ต้องใช้กันก่อนสิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องใช้เลยก็คือตัวแปลงภาษา Go ครับผมจะเข้าไปใน Google ก่อนนะครับเข้ามาใน Google แล้วก็เซิร์ชไปเลยครับ Go ถ้าไม่เจอก็ใส่คำว่า Go แรงลงไปเสร็จปุ๊บก็ไปที่เว็บแรกก็ได้หน้าแรกก็ได้นะครับหรือว่าไปที่ดาวน์โหลดเลยผมเข้าไปที่ดาวน์โหลดเลยครับหลังจากนั้นเราก็เลือกว่าเราจะดาวน์โหลดแบบไหนนะในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Microsoft ครับ Windows เพราะว่าผมใช้ Windows นะครับเซฟปกติเลยเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งเลยครับติดตั้งปกติเจ้าตัวภาษา Go เนี่ยเดี๋ยวเขาจะแอดเข้าไปในทุกอย่างให้เองนะตั้งพาธให้เราเลยครับโอเคนี่ก็คือติดตั้งแล้วถัดมาผมก็จะเป็นโปรแกรมที่เราจะใช้ในการเขียนโค้ดส่วนมากที่ผมจะใช้ก็ใช้เป็น Visual Studio Code ครับเปิดขึ้นมาเลยเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งปลั๊กอินกันอันนี้สามารถหาดาวน์โหลดได้ใน Google ครับง่ายมาก VS Codeนี่เราสามารถดาวน์โหลดได้จากตรงนี้เลยซึ่งวิธีติดตั้งก็ไม่ได้ยากนะสิ่งที่เราจะต้องติดตั้งก็จะมี extension เป็นภาษา Go แรงเนาะติดตั้งเลยครับเขาจะทำการติดตั้ง Go Runner Go Pass JSON Code ก็คือที่ทุกอย่างที่เป็น Go ทุกอย่างเลยฮะเวลาที่เราเขียนโค้ดเขาจะทำการ generate ให้เราอัตโนมัติด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะติดตั้งก็คือ Go Snippet อันนี้จะช่วยให้เราสามารถเขียนได้ง่ายขึ้นฮะโอเคปลั๊กอินทั้งหมดเราได้ทำการติดตั้งแล้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแต่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมซะหน่อยว่าทำไมเราต้องใช้ภาษา Go นะที่ผมต้องใช้ภาษา Go เพราะว่าภาษา Go นั้นมันเร็วครับแต่ถ้ามันเร็ว Node.js ตัว Node เนี่ยก็เร็วเหมือนกันโอเคตัว Node เร็วก็จริงแต่ว่าภาษา Go เนี่ยสามารถสร้าง execute file ได้ครับก็คือถ้าเป็นในภาษาใน Node นะครับ JS แบบ Node เนี่ยเวลาเราจะรันหรือส่งเดโมให้ลูกค้าดูเนี่ยเราจะต้องเปิดโค้ดแล้วก็รันผ่านตัวโค้ดที่เป็นของ Node นะครับเป็น JS ซึ่งลูกค้าสามารถเห็นโค้ดได้สามารถดูมองโค้ดในโปรเจกต์ได้นะครับแต่ว่าในภาษา Go เนี่ยสามารถสร้าง execute file ได้นั่นเองสร้างเป็นไฟล์ .exe ครับแล้วก็ส่งให้ลูกค้าไปทดสอบดูได้นะครับไม่สามารถซ่อนโค้ดได้ประมาณนั้นแล้วกันคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเริ่มเขียน Hello World กันคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ